อ่ะเดี๋ยวเราโอ้โหไม่เบรกมันลึกเงี้ยโอ้เบรกอย่างนี้ไม่ต้องถามยี่ห้อเลยครับไอเบรกลึกๆเงี้ยอาริโต้แน่นอนยี่เห็นแวบๆเนี่ยเบรกเดิมยังเบรกดีกว่านะครับผมบอกเลยนะฮะหลายๆคันนะที่ใส่เบรกอลิโต้แปลงใส่อะไรเงี้ยนะครับผมถามผู้ใช้จริงๆเหอะเวลาคุณใช้คุณไม่รู้สึกเหวอบ้างเหรอครับเหยียบแม่งลึกมากนะครับการออกแบบคาลิเปอร์โมโนบล็อกกับปั๊มกับรถพวกนี้นะครับมันไม่แมทชิ่งกันนะครับจำนวนน้ำมันเบรกกับระบบลูกสูบนะครับผมบอกเลยนะฮะว่าใช้แล้วโคตรเหวอนะครับทางที่ดีเปลี่ยนเถอะครับสำหรับซีวิกนะที่ใส่พวกอลิโต้อยู่เนี่ยผมเหวอมาหลายคันแล้วถ้าคนที่ใช้อยู่รู้สึกว่ามันดีก็ใช้ต่อไปนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันเหวอๆลึกๆเบรกแล้วแม่งจะไปติ่มคันหน้าเนี่ยแนะนำนะครับเซฟคอสที่สุดก็ AP Racing นะครับ 26,000 ของใหม่แกะกล่องเบรกจึ๊กเบรกจึ๊กนะครับไม่ต้องกลัวเหวอแบบนี้ด้วยส่งงานนิดนึงครับ Civic FD วิ่งแสนกว่าเซตโบ A ซัส4 Boost 0.3 นะครับล้อโตเทอร์โบช่วยได้นะฮะนะครับของเดิมประมาณ120ม้าเซตโบ Boost น้อยๆแบบนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก195นะครับ200ม้าประมาณนี้นะครับ FD Autoล้อโตทะโบช่วยได้นะครับคันนี้รถวิ่งมาเยอะมากๆนะฮะก็จะบูทน้อยหน่อยนะจ๊ะรถเยอะนะครับผมอาจจะลองให้ดูสักเกียร์2เกียร์นะครับจะลองให้ดูสักเกียร์2เกียร์นะฮะล้อโตทะโบช่วยได้นะครับแตะนิดมาโอเคเนาะพอแล้วเนาะ
สั้นๆเนาะส่งงานเนาะเบาๆเนาะหัวค่ำเนาะรถเยอะเนาะอันตรายเนาะมีรถขอไม่ลองแล้วนะครับเริ่มมีรถแล้วนะครับลองรถขอปลอดภัยนะครับถ้ามีรถผมจะไม่เทสนะครับโอเคนะแค่นี้แหละเนาะพอแล้วบ๊ายบายส่งรถครับ1คันครับ A4 Turbo